วัสดีค่ะเราจะไปไหนกันเอ่ยเราจะไปสวนรถไฟนะคะเดินเล่นกันตอนเย็นๆนะคะมันร้อนเป็นนานมากผ่านจตุจักรนะคะตอนนี้คนเริ่มมาช้อปปิ้งเยอะแล้วนะคะช่วงก่อนนี้ไม่มีคนเลยนะคะเงียบเหงามากแต่ตอนนี้คึกคักเกือบจะเท่าเดิมแล้วค่ะเพราะคนอัดมานานมากเนาะวันนี้เลยออกมาจับจ่ายซื้อของก่อนสงกรานต์ด้วยนะคะเริ่มเยอะแล้วตอนเรามาช่วงอาทิตย์ก่อนเหงาเลยจ้าวันนี้เริ่มขายของเหมือนเดิมแล้วก็ดีเหมือนกันจะได้ทำอาหารกินเนาะจ้างห้างเดี๋ยวนี้ถึงมิตรทุกคนเยอะฝั่งซ้ายมือก็เป็นพิพิธภัณฑ์เด็กนะคะขวามือก็สวนจตุจักรนั่นเองแต่เราจะขับผ่านไปสวนรถไฟชอบคนเยอะค่ะสีเขียวนั่นคือทางเดินจักรยานใช่ไหมว่าใช่เขาให้ขี่จักรยานนี้นะคะต้นไม้เขียวแล้วหลังจากฝนตกมาวันนั้นครั้งนึงจากที่แห้งๆสีเขียวแล้วก็ชื่นใจหน่อยคุณบ้านร้อนเหลือเกินเมื่อกี้นะคะเนาะเราลงมาแล้วก็ต่างกันเลยแต่หลังว่าในเย็นมากนะลมแรงสุดๆแล้วยิ่งเข้าไปในสวนที่ออกกำลังของเราก็เย็นกันเถอะต้นไม้ออกดอกสารพัดดอกเลยนะคะตอนนี้ต้นไม้ต่างๆก็แข่งกันออกดอกแล้วเนาะช่วงฤดูร้อนมาเยือนดอกไม้ผลิบานกันเต็มที่เลยไม่ว่าต้นอะไรก็ออกดอกช่วงเนี้ยสวนรถไฟก็ยังคนเยอะเหมือนกันนะนี่ดูมอเตอร์ไซค์ดินี่คือข้ามทางไปนะคะแล้วก็จะไปจับเราจะไปจอดที่จอดรถตรงนั้นอากาศร้อนแบบนี้ตามสวนสาธารณะต่างๆคนก็จะเยอะนะคะออกมานั่งนี่วันหยุดค่ะพากันมานั่งปิกนิกกันนะคะปูเสือทำกับข้าวมากินเด็กเล็กแดงก็จะได้ออกมาวิ่งเล่นนี่ฝั่งนี้ชมพูพันทิพย์ร่วงในน้ำมีแต่ชมพูพันทิพย์ที่แล้วนี่คงจะเยอะก็นี่ค่ะชมพูพันทิพย์ตรงไหนก็มีนะคะคนเยอะเหรอรถติดเลยทางเข้าที่จอดรถโรงเรียนที่ซื้อว่ากำรถไฟนะคะรถติดค่ะคนมาเยอะมากเพราะว่ามันร้อนไงคุณไม่รู้จะไปไหนก็มาที่เพราะว่าจะมาดูชมพูพันทิพย์เลยเป็นที่จอดที่นี่หางนกยุงก็เริ่มออกดอกแล้ว
อุ้ยผ้าดอกชมพูพันธุ์ที่บานเยอะเลยโอ้อาทิตย์ที่แล้วรู้สึกชมพูพันธุ์ที่ข้างหน้าที่สุดเลยเนี่ยต้นนี้บานเต็มเลยป่ะเราไปถึงสวนรถไฟแล้วนะคะขอที่จอดรถแป๊บนึงนี่ตรงนี้เข้าได้ไหมขอถามนะคะอืมถ้าเป็นอาทิตย์ที่แล้วนี่ชวนเขามาอยู่มาแล้วนะคะนี่วันคุณครูมาที่กันนะคะท่านจะเยอะอยู่จะเป็นลงไปหยอกแล้วได้นะคะมองไปไหนอ่ะนี่เร็ว
สงสัยมองและบางทีชีวิตเราเรียกบินหน่อยบิน